วัสดีครับเพื่อนๆเกิดกลับมาพบกันอีกครั้งกับผมชาดลำชีฟิชชิ่งกันเลยครับวันนี้กับพาเพื่อนๆมานั่งจ้องทุ่นชิ่งเดียวกันครับเบิ่งอาการทุ่นเวลาลมพัดแห้งๆว่าจะเป็นยังไงครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปยาวกันเลยครับพี่น้องเฮ้ยเงียบๆสักพักลมแรงหิวก็ไม่เอาแต่ปลามันเหมือนมันเข้าอยู่แต่มันปลาเล็กขึ้นเอาละครับตัวแรกครับนิ่มนับ กินจมไปเลยโถ่เอ้ยพวกขวดมันด้วยเหรอโอ้ยวันนี้ลมแรงเป็นทุ่นนะครับลมแรงใช่เนาะวันนี้เนาะมาเรื่อยๆครับมาเรื่อย
เงียบๆครับตะกร้อก็ไม่กินชิงหลิวก็หายครับลมมันแรงครับรุ่นชิงหลิวอาจยากมากเลยครับเปลี่ยนเลยอะไรเนี่ยก็ยังไม่อยู่เหมือนเดิมครับอะไรกินจมลงไปแล้วนะฮะดึงจมลงไปแล้วหลายรอบแล้วครับเป็นยังไงครับผมเพื่อนๆก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับจังได้ก็ถือใจก็กดไลค์กด Subscribe ให้แน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจกันเด้อครับเด้อขอบคุณครับที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ